สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงจ่าดิ่งนรกลุงจ่าเฮลไดเวอร์คนดีคนเดิมของพวกคุณวันนี้ลุงกลับมาไวกว่าปกติเพราะว่ามันมีวอร์บอลตามหลังจากเจ้าตัว Redacted Regiment รอบที่แล้วมาอย่างรวดเร็วเลยนะฮะจริงๆเมื่อวานเนี่ยมันควรจะมาได้แล้วลุงก็เฝ้ารอแต่ปรากฏว่ามันไม่มาวันนี้นะครับตอน2 ทุ่มแล้วลุงก็เลยรีบมาทำคลิปให้พวกเราเลยว่าวอร์บอลตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแตกต่างจากวอร์บอลคราวที่แล้วมันเป็นเพชฌฆาตเงียบอันตรายแต่รอบเนี้ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมฮะเน้นโวกเวกโวยวายครับส่งเสียงดูเดือดรุนแรงสนุกจัดแน่นอนไปดูกันครับว่าวอร์บอลใหม่นี้มีอะไรบ้างวอร์บอลลำดับที่21ของ Helldiver มีชื่อว่า Seed Breaker ครับเจ้าตัวนี้เป็นวอร์บอลที่เน้นการทำลายเป็นหลักเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกกันก่อนสิ่งแรกที่ต้องดูในวอร์บอลนี้ครับแน่นอนมันคือปืนตัวนี้มันมีชื่อว่า Last 16 Trident เป็น Energy Gun ครับก็คือเป็นปืนที่ใช้พลังงานความร้อนในการยิงนั่นแหละโดยเจ้าปืนตัวนี้มันแตกต่างจากพวกพี่ๆน้องๆมันก่อนหน้าที่เหมือนว่าประกอบจากเซินเจิ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าปืนนี้มันเป็นช็อตกันก็คือเป็นลูกซองที่มันใช้พลังงานยิงทีเนี้ยเข้าทางลุงละเพราะลุงนี่สายลูกซองใช่ไหมอันนี้ใช่เลยนะฮะดาเมจอยู่ที่360ครับ Fire Limit เนี่ยอยู่ที่2ซึ่ง Fire Limit เนี่ยลุงไม่แน่ใจว่ามันกดนัดหนึ่งแล้วมันลั่นออกไป2ชุดหรือเปล่าเพราะว่าโดยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยเจอหรอกไอ้ประเภท Fire Limit ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของจำนวนกระสุนแต่เห็นว่ากระสุนที่ให้มามันจะมีประมาณ3ชุดนะครับหมายถึงว่าในแมกกาซีนเนี่ยเราเปลี่ยนแมกกาซีนได้3ครั้งนะฮะคือเปลี่ยนตัวถ่านมันอะแบตมันหมดมันก็เปลี่ยนถ่านใช่ไหมปืนไฟฟ้าปืนประเภทที่มันใช้ Energy รีคอยล์4ครับถือว่าไม่มีแรงถีบหรือแรงถีบน้อยมากในแง่ของลูกซองเพราะปกติลูกซองที่ถีบหน้าหงายเลยนะฮะอันนี้ก็สบายเลยเพราะว่ามันเป็นปืนพลังงานความร้อนนะครับไฟเรท300ฮะก็คือสามารถกดเป็นชุดๆได้ส่วนการเจาะเกาะก็อยู่ที่เจาะเกาะเบาครับใช้ความร้อนถ้าเจอดาวเย็นๆเนี่ยสบายเลยต้องบอกว่าวอร์บอลเนี่ยมันมีปืนหลักแค่อันเดียวที่เหลือนี่สเตตเจมล้วนๆเลยครับเดี๋ยวปืนเนี่ยลุงต้องไปลองเพราะว่าลุงเป็นสายลูกซองเพราะฉะนั้นลูกซองนี่ยังไงต้องลองต้องเข้ามือลุงแน่นอนนะซื้อแน่นอนจริงๆซื้อไปแล้วแหละส่วนที่2ที่ต้องมาดูครับก็จะเป็นตัวนี้สเตตเจมเดี๋ยวลุงไปดูรายละเอียดกับพวกเราอีกทีหนึ่งในหน้าสเตตเจมกันแล้วกันนะครับมันมีชื่อว่า Breaching Hammer นะครับก็ลักษณะของมันคือเป็น Sledgehammer นี่แหละเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีหลังก็แล้วกันนะครับในตรงที่มอนิเตอร์เรานะตรงที่เทอร์มินอลเราด้วยกันมาดูที่ชุดเกราะก่อนชุดเกราะรอบนี้ครับเป็น SA7 Head First ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นชุดเกราะเท่าที่ดูนะฮะดู Armor Rating มันเป็นชุดกลางนะครับอันนี้เป็นชุดกลาง Armor Rating 125ครับ Speed 500แล้วก็ Stamina Regen 100มาพร้อมกับ Passive ใหม่ที่มีชื่อว่า Supplemental Adrenaline ครับเจ้าตัว Passive เนี่ยมันจะทำให้ผู้สวมใส่นะครับเวลาโดนดาเมจหรือได้รับความเสียหายหรือได้รับอาการบาดเจ็บมันจะฟื้นสตามิน่าให้เราแทนคือเรียกว่าเราเนี่ยโดนเรียกเลือดไปแล้วแต่เราได้กำลังกายกลับมานั่นเองนะครับเพราะนั้นมันก็เลยมี Armor Rating ที่ค่อนข้างสูงกว่าชุดกลางปกตินิดนึงเสียเลือดได้พลังกายสตามิน่ากลับมานี่ก็คือชุดนี้ฮะนี่ Head First นะครับก็ดูเป็นเหล็กๆดีดูมันแบบแหมตำรวจเหล็กใช้ได้น่าสนใจแต่เสียดายมันเป็นชุดกลางไงชุดกลางมันก็เลยวิ่งอาจจะหนักๆหนาๆหน่อยต่อไปครับหมวกครับมาดู SA7 Head First เช่นเดียวกันครับหมวกคล้ายๆกอริลลาวะอันนี้มันเหมือนลิงนะเหมือนกอริลลาอวกาศนะครับก็ใครชอบก็มาจัดไปแต่ลุงจัดไปแล้วแหละก็ชุดที่ลุงใส่อยู่ตอนที่รังรีวิววอร์บอลนี่แหละนะครับใครชอบก็มาซื้อหากันไปต่อไปครับก็จะเป็นเจ้าตัวผ้าคลุม Lax of Fashionable รอบนี้อันนี้เป็นผ้าคลุมยาวนะครับซึ่งจะเป็นลายเหมือนกับกอริลลาวอร์แฟร์อยู่ข้างหลังเลยกอริลลาวอร์แฟร์ของจริงนะเพราะมันเป็นรูปหน้ากอริลลาเลยนะฮะแล้วก็เป็นโทนสีน้ำตาลหน่อยดูก็โอเคดีสวยดีนะฮะแต่ว่าเป็นผ้าคลุมยาวลุงก็เลยข้ามไปก่อนส่วนต่อไปครับก็จะมีตัวแบนเนอร์ก็จะเป็นเหมือนกันถ้าเป็นลายเดียวกันกอริลลาประมาณนี้แล้วก็มีตัวเฮลพอตอันเนี้ยเฮลพอตให้มันเห็นสีต่างกันบ้างนะเชิญเอิร์ธเฮลพอตแพทเทิร์นไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเราจะเห็นเฮลพอตชอบเป็นลายพรางใช่ไหมทีเนี้ยมันมีสีแปลกๆมาบ้างอย่างเงี้ยลุงว่าโอเคดูสวยดีนะครับเป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆนะน้ำตาลไหม้ประมาณนี้ถือว่าสวยดีครับใช้ได้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับหน้านี้ก็มีซุปเปอร์เครดิตอันสุดท้ายทีนี้ไปดูหน้า2กันหน้า2ครับสิ่งแรกที่ต้องดูเห็นไหมลุงบอกแล้วรอบนี้มันเน้นสเตตเจมเลยนี่ทีเด็ดเลเวลเลอร์ครับเลเวลเลอร์มันเป็น EAT อีกประเภทหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปรีวิวกันในหน้ามอนิเตอร์เช่นเคยครับเดี๋ยวลุงจะบอกให้ว่ามันมีอนุภาพยังไงเนาะแล้วก็ในหน้านี้มันจะมีชุดหนักทีนี้รอบนี้มีชุดกลางนะครับกับชุดหนาหนักก็คือเจ้าตัวนี้ SA8 RAM นะครับก็คือ SA8 RAM แล้วกันก็เป็นชุดหนาครับมีสกิลเดียวกันก็คือ Supplemental Adrenaline ครับหลังจากที่เราได้รับบาดเจ็บมันจะเพิ่ม Stamina ให้เราบางส่วนก็คือคืน Stamina ให้ตอนได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับเอาไว้วิ่งหนีตายแหละเอาง่ายๆชุดนี้ก็จะเหมือนตำรวจอวกาศนะฮะจีบันพวกเกียร์บันพวกนี้โอ้ใครทันเกียร์บันนี่แก่จัดเลยนะโอเคแขนเหมือนโกไลตันด้วยเป็นไงเก่าไหมล่ะก็ถือว่าเป็นชุดที่ดูเป็นหุ่นเหล็กนะครับแล้วหมวกก็ชุดเดียวกัน SA8 RAM ฮะก็จะคล้ายๆกอริลลาเหมือนกันแต่ว่าไอชุดแรกไม่ใช่ไอหมวกใบแรกมันเหมือนกอริลลามากกว่าอันนี้อาจจะดูแบบเหมือนกอริลลาแต่หน้าไม่ค่อยดุนะครับก็มันก็ดูเหมือนเป็นค้อนตรงหัวหน้าผากก็ดูเหมือนค้อนอยู่นะถือว่าเข้าชุดนะเข้าชุดส่วนผ้าคลุมครับผ้าคลุมก็จะเป็นผ้าคลุมสั้นละเป็นเวสฟูลไทรคอนนะครับอันนี้คิดว่ายังไงลุงก็ซื้อแหละผ้าคลุมโดยปกติผ้าคลุมสั้นลุงสะสมอยู่แล้วนะชอบใครชอบก็มาซื้อหากันไปครับลายประมาณนี้เลยส่วนที่เหลือก็จะไม่มีอะไรครับมีแบนเนอร์นะครับเป็นเข้าชุดกันเวสฟูลไทรคอนแต่ลุงว่าแบนเนอร์แรกสวยกว่านะแบนเนอร์นี้ดูมันโทนไปหน่อยแต่มันก็โอเคใช้ได้ต่อไปครับเป็นแรปยานเชิญเอิร์ธชัตเติลแพทเทิร์นครับเป็นสีน้ำตาลไหมนะฮะก็ดูขลังดูเก่าดูเฟี้ยวๆดีดูแบบเรโทรหน่อยๆถือว่าใครชอบก็ต้องซื้อจัดไปนะตามนี้ที่เหลือก็ซุปเปอร์เครดิตเช่นเคยครับไปดูหน้าสุดท้ายกันหน้าสุดท้ายครับสิ่งแรกที่ต้องดูหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนี่ครับเรียกว่าเป็นเกรเนตลอนเชอร์ประเภทที่เอาหลังมาเลยสะพายหลังขึ้นหลังกันมาเลยนะครับเกรเนตลอนเชอร์รอบนี้ต้องบอกว่าดูเดือดนะครับมันมีการปรับบัฟอะไรขึ้นมาเยอะเลยเดี๋ยวลุงบอกอีกทีในท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับแต่เบื้องต้นให้รู้ก่อนเลยว่ารอบนี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมของจริงทุกอย่างที่เราเห็นยิงหน้าแหกไส้แตกฉีกหมดเพราะมันเป็นระเบิดทั้งนั้นเลยนะครับเน้นความโวกเวกโวยวายนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าคอนโทรลเลอร์ของเราอีกทีหนึ่งในหน้านี้ที่ต้องดูครับรอบนี้มีระเบิดมาให้เห็นไหมปืนหลักมีอันเดียวก็คือไอ้เจ้าตัว Trident เมื่อกี้นะครับที่เป็นปืนฮิตทีนี้ระเบิดตัวนี้นะครับ GSH 39 Shield ตัวนี้มีดาเมจอยู่ที่75นะครับก็คืออาจจะมีดาเมจมันเป็นชิลมันไม่น่ามีดาเมจป่าววะแต่เอาเป็นว่ามันมีดาเมจ75อาจจะเคลื่องแล้วกระทบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีเจาะก่อด้วยมีเจาะก่อให้3ด้วยนะฮะรัศมีอยู่ที่4นะครับฐานมันเป็นสติ๊กกี้คือเคลื่องแล้วแปะตามที่เราเห็นในเทรลเลอร์คือการที่มันเคลื่องไปแปะแล้วมันก็จะสร้างเป็นบาเรียกลมๆมาล้อมรอบเราพูดง่ายๆคือปกติบาเรียที่เรามีเนี่ยมันจะมีแบบเป็นตั้งเสาใช่ไหมตั้งฐานบาเรียขึ้นมาอันนึงมีประเภทเอาใส่แบ็คแพ็คข้างหลังนะครับติดตัวไปอันนึงใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะมีอันไหนที่มันระบุพื้นที่เพื่อจะกางบาเรียได้อันนี้แหละมันจะมาแก้จุดตรงนี้ก็คือเป็นการใช้เป็นระเบิดบาเรียเคลื่องไปแล้วมันก็สร้างบาเรียในจุดที่เราเคลื่องไปนั่นเองนะครับพกพาได้เลือกจุดที่จะปล่อยก็ได้แต่วงไม่ใหญ่มากนะครับถ้าที่ดูในเทรลเลอร์นะโอเคส่วนต่อไปที่ต้องดูครับก็จะเป็นส่วนของท่าทางนะครับรอบนี้ก็จะเป็น Display of Brawn เห็นไหมลุงบอกแล้วมันเหมือนกอริลลารอบนี้มันเหมือนแบบกอริลลาวอร์แฟร์เป็นอารมณ์แบบประมาณดูร้ายนะสัตว์ป่าเนี่ยเป็นไงกอริลลาวอร์แฟร์นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวหุ่นฮะและหุ่นรอบนี้สีเดียวกับยานั่นแหละนะครับสีน้ำตาลไม่น้ำตาลเข้มแบบนี้ก็ดูอันนี้ดูเหมือนหุ่นแบบเหมือนเกมอะไรนะเหมือนคออะไรประมาณนี้สีหุ่นมันจะโทนแบบอย่างเงี้ยนะโทนน้ำตาลโทนที่มันตุ่นๆหน่อยแล้วก็แรปรถครับแรปรถก็เหมือนเดิมเชิญเอิร์ธ vehicle pattern เป็นลายแบบวิบากวิ่งบนทรายวิ่งบนอะไรเงี้ยดูเข้ากันดีถ้าวิ่งบนพื้นทรายทะเลทรายอะไรเงี้ยดูเข้าดีนะฮะอันนี้ใช้ได้ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเอมเบลมครับก็จะเป็นเอมเบลมที่ชื่อว่า Bunker Buster นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็เป็น Bunker Buster แบบนี้เป็นเขาเรียกว่า Guerrilla Warfare ของแท้รอบนี้นะครับแล้วก็เป็น Super Credit ครับส่วนนอกวอร์บอลที่เป็น Super Store รอบนี้ไม่มีก็มันออกติดกันนะเนาะถ้ามันจะมีก็คือคงจะหา Super Credit กันไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้หมดกันแล้วใช้กันไปรอบที่แล้วมาเจอรอบนี้อีกนะเมดัลลุงยังฟาร์มไม่ทันเลยถ้าไปดูวอร์บอลเนี่ยลุงเปิดได้แค่ไม่กี่อันเลยนะยังฟาร์มไม่ทันนะเนี่ยเปิดได้แค่3ชิ้นเองเดี๋ยวต้องไปเปิดต่อนะฮะแล้วค่อยมารีวิวทดสอบปืนกันอีกทีนึงหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูปืนกันนิดนึงครับ Trident ปืนที่เพิ่งได้มาเป็นปืน Energy เนาะที่ลุงบอกไปเมื่อกี้เรามาดูว่ามันมีปรับแต่งหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ
เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ Trident ตัวนี้มันจะเป็นลูกซองนะครับที่สามารถยิงด้วยความร้อนมันยิงออกไปมันมี3รูนะแต่มันยิงได้6เส้นมันยิงบีมได้6เส้นอันนี้ตามคำอธิบายมันนะมันยิงบีมได้6เส้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเข้าใจว่ามันน่าจะยิง3เส้นออกไป2ชุดแบบเร็วๆมันก็เลยบอกว่าเป็น Fire Limit อยู่ที่2อันนี้ลุงเข้าใจเองนะยังไม่ได้ไปลองนะฮะแต่ว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นกองร้อยใช้แล้วบอกว่าดียิงได้ดีแล้วก็ถ้าไปพื้นที่ที่เย็นๆนี่ยิงได้คุ้มเลยแหละถึงแม้ว่ามันจะเจาะเบาแต่ว่าในความที่มันเป็นลูกซองแล้วดาเมจมัน360เนี่ยลุงถือว่าไม่ขี้เหร่ในแง่ของการที่ไปยิงพวกลูกกระจอกกีกี้ทั้งหลายลุงถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยทีเดียวเชียวถ้าเราไปหาจุดแม่นๆยิงพวกตัวใหญ่เนี่ยไปยิงจุดอ่อนก็น่าจะมีประโยชน์อยู่ฮะเดี๋ยวไปดูคัดต่อไม้อะไรได้บ้างมันโมศูนย์เล็งได้นะครับอย่างแรกเลยมีโมศูนย์เล็งได้ละอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็แน่นอนก็เรื่องของกริปครับที่จับเพื่อให้มันถนัดมือมากขึ้นนะฮะก็มาโมกันได้ตรงนี้ลุงคิดว่านะส่วนตัวลุงคิดว่าน่าจะเป็นปืนหลักอีกอันหนึ่งของลุงเพราะลุงสายลูกซองนะครับโอเคก็โมได้2อย่างมันก็ถูกแล้วแหละเพราะว่าปืนความร้อนมันก็ไม่ควรที่จะมานั่งโมกระสุนให้มันเพิ่มกว่านี้มันก็จะดูดุไปทีนี้เราไปดูกันกับอะไรนะแซดเจมใช่ไหมรอบนี้มีแซดเจมแอบซ่อนมาด้วยลุงจะบอกให้มันมีทีเด็ดแอบซ่อนมาด้วยเดี๋ยวเราไปดูสเตตเจมที่เมื่อกี้มันอยู่ในวอลบอลให้เรียบร้อยก่อนนะครับสเตตเจมเมื่อกี้ที่เราดูนะมันจะมี3อันที่มาใหม่คือนี้ตัว CQC 20 Breaching Hammer นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นค้อนปอนขนาดใหญ่ที่เราเห็นตามในวิดีโอเลยครับมันสามารถที่จะตีแล้วระเบิดก็ได้นะครับหรือจะตีแบบไม่ระเบิดก็ได้โดยที่มันมี call in time นะครับก็คือระยะเวลาในการเรียกเนี่ยอยู่ที่ 4.75 วิใช้ได้ไม่จำกัดครับคูลดาวน์410 วินาทีที่ลุงบอกว่ามันตีแล้วระเบิดเพราะว่าตอนที่เราลงไปเนี่ยจากที่เขาไปลองกันมานะครับมันจะมีระเบิดติดอยู่ที่ปลายคือเรากดเพื่อจะรีโหลดเนี่ยอย่างเงี้ยกดรีโหลดนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปหวดคือมันจะมีติดลงมาเลยเนี่ยอันหนึ่งลูกหนึ่งแล้วเหมือนจะถือไปได้อีก6แล้วก็พอใช้หมดมันก็จะกลายเป็นค้อนปกติแต่รู้สึกว่าถ้าเราไม่รีโหลดก็ตีเป็นค้อนปกตินี่แหละแต่พอเรากดรีโหลดมันจะมีกระสุนนะฮะมีไอ้ระเบิดเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงเหมือนเวลาเรารีโหลดกระสุนเลยมีจำนวนบอกอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเขาบอกว่าโหดมากวิ่งเข้าไปหวดนี่แตกเลยนะตัวใหญ่ๆมันก็น่าแตกอะเพราะว่าดูจากเทรดของมันนะครับมันเป็นซัพพอร์ตเวพอนใช่เพราะมันเป็นเซตเจมนะลงมาพร้อมเฮลพอร์ตระเบิดและแอนติแทงค์พอมันบอกว่าเป็นต่อต้านยานเกราะอันนี้คือลุงรู้ว่าเผลอวิ่งไปหวดหน้าเฮานี่ทีเดียวหลับเลยนะแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะแรงขนาดนั้นไหมแต่ว่าถ้าตัวกลางๆเนี่ยไม่รอดทีเดียวหายแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับเป็นเมลีก็ตามนี้ครับน่าสนใจมากอันนี้แหมถือไปได้ด้วยนะครับแล้วก็มีระเบิดหรือไม่มีก็หวดได้ถือว่าใช้ได้เลยชอบระเบิดละ1นะนี่ระเบิดอีกนะมีระเบิดอีกนี่ทีเด็ดครับอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงคือเป็น EAT 5411 Leveler ใช้แล้วทิ้งครับปืนนี้เป็นเซตเจม EAT อีกชนิดหนึ่งเรามีอะไรบ้างละมี EAT ปกติจ่อยานเกราะใช่ไหม EAT ที่เป็นนาปาล์มใช่ไหมระเบิดเป็นไฟอันเนี้ยอนุภาพของมันนะครับดูหัวมันดีๆนะหัวมันเนี่ยเหมือนอันติเมตัมเหมือนไอ้ปืนพกอันติเมตัมอะแต่ใหญ่กว่าแรงระเบิดของมันน้องๆ500กิโลสามารถยิงแล้วทำลายยานเกราะสบายเลยนะครับเนี่ยดูเด็กยิงตุ้มแล้ววงมันระเบิดสูงมากกองร้อยมีการไปอยู่บนที่สูงครับแต่เพื่อนได้ยิงพื้นนะฮะแต่ว่ามันระเบิดสูงไปอยู่ที่สูงโดนข้างบนโดนด้วยนะคนที่อยู่ที่สูงมันระเบิดสูงขนาดนั้นคือมันระเบิดใหญ่กว่าอันติเมตัมแล้วก็น้องๆ500กิโลเลยเป็นซัพพอร์ตเวพอนครับมาพร้อมกับเฮลพอร์ตแล้วก็แอนติแทงค์ใช้แล้วทิ้งนะครับต่อต้านยานเกราะโอ้โหมันโดนลูกขนาดนี้ไม่ต่อต้านยานเกราะไหวเหรออะไรก็ไม่เหลืออันนี้น่าเล่นนะฮะซึ่งคูลดาวน์เนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณ2นาทีก็ถือว่าไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่ได้เร็วเกินไปเพราะถ้าเทียบกับดาเมจที่ได้เทียบกับ EAT ปกติลุงว่ามันก็เหมาะสมถ้ามันเร็วกว่านี้มันจะโกงนะครับอันนี้ระเบิด2อย่างนะอย่างที่3ฮะโอ้โหต่างจากวอลบอลที่แล้ววอลบอลที่แล้วนี่ย่องเงียบเลยย่องไปเพชรฆาตมันรอบนี้ระเบิดภูเขาชัดๆอันที่3ครับ GL 28 Belfast Grenade Launcher นี่ Grenade Launcher ปกติเราถือมือเดียวแล้ววิ่งไปรอบนี้เอากระเป๋ามาให้ครับนึกภาพเหมือนกับ Heavy Machine Gun นะครับปืนกล Gatling ที่เราได้มารอบที่แล้วมินิกันอะแต่รอบนี้มันเป็นระเบิดแล้วก็พกกระเป๋านักเรียนติดหลังไปฮะ
มั่นใจแน่นอนว่ามันลงมาพร้อมกระเป๋าต้องใช้คู่กันเหมือนกับปืนกลคราวที่แล้วนะฮะก็แน่นอนเป็นซัพพอร์ตเวพอนฮะมาพร้อมเฮลพอร์ตยิงไปแล้วระเบิดนะครับเป็นแบ็คแพ็คต้องไปด้วยกันและมันเจาะเกราะหนาด้วยนี่แหละคือทีเด็ดนะครับต้องบอกว่ารอบนี้มันมีบัฟขึ้นมาเยอะมากนะครับของ Helldiver ที่ทาง Developer นะ Arrowhead เขาออกมาพูดนะครับในคลิปก่อนที่เขาจะปล่อยวอร์บอลเนี่ยออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเขาบัฟเยอะมากเดี๋ยวลุงสรุปสั้นๆให้ว่ามันมีบัฟอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็น Grenade Launcher ที่สมกับเป็น Grenade Launcher จริงๆสักทีเพราะว่าปกติเนี่ย Grenade Launcher ไปยิงตัวหนาไม่ระเบิดเลยแรงระเบิดมันตกกระทบไปมันไม่ตายอ่ะมันต้องแบบลงไปแล้วมันต้องระเบิดแล้วมันต้องเจาะเกาะหนาดิแล้วยิ่งยิงรัวๆอย่างนี้ได้เงี้ยมันถึงจะสนุกใช่ไหมไปเจอพวกรถถังไปเจอโอ้โหมันขนมาแล้วในอนาคตถ้ามันขนพวกแปลกๆมามันไม่มีระดับนี้เราจะเอาอะไรไปสู้อันนี้ทำถูกต้องแล้วนะฮะโอเคครับเขาอินไทม์อยู่ที่ 4.75 วิครับใช้ได้ไม่จำกัดแล้วคูลดาวน์ประมาณ410ก็คือ410วิใช่ไหมมันก็พอๆกับบีชแฮมเมอร์นี่แหละนะครับคอนปอนเนี่ยพอๆกันก็จะมี EAT นี่แหละที่ว่าคูลดาวน์ได้เร็วหน่อยนะทีนี้มันมีของแถมอันหนึ่งครับทีเด็ดมันอยู่อันนี้ซื้อไปเล่นกันก่อนเลยฮะเดี๋ยวลุงซื้อก่อนเลยอันแรกบอกเลยนี่บัสชั่น TD 220บัสชั่นมาร์ค16รถถังมาแล้วครับรอกันมาอย่างยาวนานในที่สุดยานเกราะของเราก็มาแล้วฮะเป็นรถถังนะครับที่มีการพัฒนาเกราะให้มีความทนทานไม่รู้ทนจริงไหมลูกเอาเป็นว่าเขาบอกว่าเป็นอาร์เมอร์หนักเลยอาร์เมอร์หนาเรียกว่าเป็นรถถังเกราะหนาเป็นจอมทำลายเลยนะครับยิงกระสุนขนาด120นึกภาพไอ้ที่เราเล่นออร์บิทัล120เนี่ยมันใช้กระสุนเดียวกันเพราะนั้นมันยิงระเบิดยับแน่นอนนะครับและมันยังมีข้างบนนะมันสามารถให้คนขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะครับเห็นไหมสองข้างนั่งได้อีก2คนนะฮะเท่าที่ลุงเห็นตอนนี้คือขวามือเนี่ยฟรีสไตล์สามารถเคลื่องระเบิดหรือยิงช่วยไปด้วยได้นะครับแต่ไอระหว่างขับไปน่าจะโดนยิงยัดหัวก็ไม่รู้ส่วนซ้ายมือเนี่ยที่เรามองเห็นมันจะเป็นป้อมปืน Heavy Machine Gun เจาะเกาะหนานะครับซึ่งดีมากเรียกว่าไปเป็นทีมยกตี้แต่อีกคนนึงเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนลุงไม่รู้ว่ามันเข้าไปขับได้กี่คนนะแต่ถ้ามันขับ1แล้วนั่งอีก2ก็เป็น3อีกคนนึงก็วิ่งตามนะให้รถทับกันไปตอนนี้ในกองร้อยบอกว่าวิ่งหนีรถถังกันหูดับตับแตกเลยนะฮะรถถังกันเองเนี่ยวิ่งไล่ทับกันอยู่นะฮะตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็นเซตเจมที่นึกไม่ถึงว่าจะมาแล้วมันก็มานะฮะคือคาดเดาไว้แล้วแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะมาอันนี้นะครับมาในตอนที่เป็นวอร์บอลนี้เราไม่ได้บอกในวอร์บอลด้วยนะครับมันอยู่ในสเตตเจมคอนโทรลพาเนลตรงนี้นะครับโดยที่คอวินไทม์อยู่ที่10.50 เซกโอ้โหคอวินไทม์นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยส่วนการใช้งานอันลิมิตครับแต่ว่าคูลดาวน์นานอยู่ที่741 วินาทีถือว่าคูลดาวน์นานแต่มันก็ควรอ่ะมันจะเรียกรถถังมารัวๆมันก็ดูแปลกๆป่ะซื้อเลยครับลุงไม่ต้องคิดเยอะแพงด้วย 35,000 นะบอกให้นี่ยัดไปแล้วแต่เดี๋ยวก็ได้ครับแป๊บเดียวเงินอามันหาง่ายอยู่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วด้วยนี่มาผ่านเงินอาเรียบร้อยแล้วลุงซื้อไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันโอเคเรียบร้อยครับวอร์บอลนี้เห็นถ้าจะมีอยู่เท่านี้นะครับที่ลุงแนะนำไปรีวิวทั้งหมดต้องบอกว่าอาวุธน่าจะเป็นอาวุธที่ดีครับเป็นอาวุธที่เอาไว้ถล่มไม่ต้องย่องละนะภารกิจน่าจะเปลี่ยนไปด้วยเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นเพชฌฆาตเงียบอันตรายเพราะว่ามันมีเรื่องของภารกิจที่มันต้องสเตลจริงๆแต่รอบนี้ลุงเชื่อว่าภารกิจมันให้ทำลายล้างอย่างเดียวบู๊ล้างผลาญระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาแน่นอนส่วนที่ลุงอยากจะเสริมในรีวิววอร์บอลครั้งนี้นะครับวอร์บอลนี้เป็นวอร์บอลที่น่าสนใจมากๆในแง่ของการที่มันมีสเตตเจมระเบิดมาเพิ่มให้เยอะมีเรื่องของการเจาะเกราะของอาวุธบางชนิดที่เพิ่มขึ้นมานะครับมีลูกซองที่เป็นลูกซองลูกซองเนี่ยมันมีปัญหาเยอะในเรื่องของกระสุนนะครับการรีโหลดต้องเปลี่ยนชุดราวรีโหลดอย่างเงี้ยมันก็ถ้ามันเป็นลักษณะของการยิงฮีทแล้วเราควบคุมฮีทได้มันก็เป็นทางเลือกที่ดีในการออกไปลุยทีนี้วันนี้เนี่ย developer เขาก็จะมีมาพูดถึงในเรื่องของการปรับแพทใหญ่อันนี้ถือว่าเป็นแพทไซส์กลางๆค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่าเขาปรับเยอะมากนอกเหนือจากฟิกพวกบั๊กพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวลุงเอาแบบเร็วๆคร่าวๆให้พวกเรากันแล้วกันมันจะมีเรื่องของการปรับอาวุธระยะประชิดทั้งหลายนะครับอาวุธระยะประชิดมันจะทำดาเมจได้สูงขึ้นต้องบอกงี้นะเขาปรับดาเมจพวกเนี้ยให้สูงขึ้นเยอะเลยจากที่คนไม่ค่อยใช้เขาอยากให้คนกลับมาใช้นะครับเพราะนั้นอาวุธระยะประชิดเขาจะปรับให้มันมีความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ส่วนที่2จะเป็นเรื่องของพวกปืนพกครับปืนพกต่างๆพวกเนี้ยรวมไปถึงเจ้าตัวปืน SMG
พวกเขาเรียกว่าอะไรนะปืนกลสั้นเนี่ยมันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ว่าคนไม่ค่อยหันไปใช้เพราะว่ามันยิงแล้วมันดีดเยอะแล้วพอยิงระยะไกลเนี่ยดาเมจอ่ะมันลดลงไปเยอะเขาก็เลยปรับให้ระยะการยิงไม่มีผลต่อดาเมจหรือมีผลต่อดาเมจน้อยที่สุดนะครับหมายความว่ายิงไกลก็ยังได้ดาเมจเท่าเดิมแล้วปืนเวลาเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงไม่เยอะแล้วกลับมาอยู่ที่ศูนย์กลางเพื่อยิงต่อได้มันอย่างที่มันควรจะเป็นปืนเขาเรียกนะปืนกลสั้นมันไม่ควรจะแบบยิงแล้วเหวี่ยงเยอะแล้วกลับมาได้ช้าเหมือนกับ assault rifle พวกนี้ถูกไหมมันก็ควรเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับแล้วก็ปืนที่ปรับบัฟขึ้นมาเห็นเลยในคลิปเนี่ยจะเป็น CRISPR ตัวนี้นะครับไฟมันจะแรงขึ้นเยอะมากสามารถใช้เผาตัวใหญ่ได้ด้วยได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ลุงเห็นชัดๆเลยนี่ลุงไปเร็วๆนะส่วนของ Weapon Function นะครับเดี๋ยวไอ้ปรับไอ้อาวุธโจมตีระยะประชิดรวมไปถึงดาบปลายปืนด้วยนะดาบปลายปืนนี่แรงขึ้นเยอะเลยนะแทงทีเดียวนี่หัวฉีกเลยนะครับเขาปรับมาให้แล้วนะสำหรับปืนสลุดพวกนี้ปืนในพิธีพวกนี้เขาปรับมาให้ด้วยแล้วก็เรื่องของ Weapon Function ครับ Weapon Function คือเวลาเรากด R ตอนเราลงดาวใช่ไหมเราได้ปืนเรากด R เพื่อจะเปลี่ยนกระสุนปกติแล้วไอ้แถวเราเลื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนสโคปนะเปลี่ยนสโคปได้เปลี่ยนชนิดกระสุนเปลี่ยนอะไรเงี้ยปกติมันอยู่ขวามือครับรอบนี้ทาง Developer เขาบอกว่าเขาย้ายมาอยู่ซ้ายมือเกือบทั้งหมดมีบางอย่างที่ยังอยู่ขวามืออย่างระเบิด C4 ยังอยู่ขวามือนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็จะไปในทางซ้ายมือซะเกือบหมดเลยนะที่เขาบอกมานะครับก็จะมีพวกอาวุธระเบิดที่ปรับปรุงขึ้นมานะอาวุธระเบิดที่ปรับปรุงขึ้นมาบัฟขึ้นมามันจะมีเจ้าตัว Pineapple นะครับกับไอ้ระเบิดกระดอนพื้นอะระเบิดอาร์คอะอันนี้มีอาร์คอันนึงนะครับแล้วก็ Pineapple ที่เขาปรับมาให้มันเด้งดึงแล้วก็มีอนุภาพในการทำลายที่ดีขึ้นนะครับ2 อย่างนี้ที่เขาปรับขึ้นมาแน่ๆแล้วสำหรับระเบิดนะปรับเรื่องของ Orbital Smoke Strike นะครับให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับมีเรื่องของการปรับเลื่อยไฟฟ้านะครับเลื่อยไฟฟ้าให้ดาเมจมันเดือด DPS นะในแง่ของ DPS เขาปรับเลื่อยไฟฟ้าให้มันเดือดกว่าเดิมเพราะก่อนหน้านี้เลื่อยไฟฟ้าคนใช้ในตอนแรกแป๊บนึงแล้วสักพักก็เลิกใช้ก็เลยเปลี่ยนว่าถ้างั้นเลื่อยไฟฟ้าเขาปรับให้ DPS มันสูงขึ้นแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้หยิบมาใช้นะครับหรืออาจจะมองข้ามไปลุงเลยต้องรีบมาบอกก่อนว่าลุงไปนั่งฟังที่เขาพูดลุงไม่ได้อ่านตัวแพทโน้ตนะแต่ว่าไปนั่งฟังที่เขาพูดปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาปรับ DPS สูงขึ้นครับถ้าใครสายเมลีนี่รีบมาเลยนะรีบกลับมาใช้ได้เลยมันน่าจะเดือดนะครับส่วน Grenade Launcher ครับก็ปรับให้มันสามารถเจาะเกราะหนาได้แล้วมันก็เลยออกเจ้าตัวนี้มาให้เพิ่มนะครับใครจะเอา Grenade Launcher ธรรมดาไปก็แล้วแต่ว่าไอ้เจ้า Grenade Launcher ใหม่ที่มันเป็นเบลต์นะครับก็คือเอาสะพายขึ้นหลังพาดเอวมาแล้วยิงได้เนี่ยก็กลายเป็นเจาะเกราะหนักหมดเลยซึ่งดีมากมีเรื่องของการบัฟ Armor Passive ทีเนี้ยไอ้อาวุธประชิดมันจะได้ไม่ต้องไปยึดกับชุดที่ว่าต้องใส่ชุดที่มันเป็นตชดนะมันถึงจะสามารถทำให้ตีอาวุธแรงขึ้นนะครับอาวุธระยะประชิดทีนี้ไม่ต้องละคือมันทำให้ตีแรงขึ้นก็จริงแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอาวุธระยะประชิดมันสามารถตีแรงขึ้นได้ด้วยตัวมันเองทำให้เรามีทางเลือกในการที่ใช้อาวุธระยะประชิดแต่ว่าเรายังคงอยากใส่ชุดที่เราอยากใส่ได้อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่เขาทำมีเรื่องของศัตรูครับที่อัปเกรดขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งชาวซิงกงเขาปรับความแม่นยำในการที่มันจะยิงใส่หัวกระบาลแล้วเนี่ยแม่นขึ้นแล้วพวกยานบินนะฮะประเภท2แถวเล็กนะไอ้พวกอากาศยานที่มันบินตรวจการมันจะยิงเราแม่นขึ้นนะครับมีปรับของตัวดากอนโรสหรือไอ้ตัวพญาโลนบินได้นะไอ้ตัวไบไททันที่มันบินได้เนี่ยมันพ่นไฟใส่เราจะทำดาเมจเราน้อยลงอันเนี้ยเขาปรับมาให้นะครับดิวาเตเตอร์เรื่องของการยิงตัวที่มันยิงมิสไซล์โดยเฉพาะเลยนะที่มันยิงร็อกเก็ตยิงจรวดเนี่ยเขาก็ปรับขึ้นมานะครับให้จรวดมันมีอนุภาพมากขึ้นนะครับเมื่อกี้ลุงพูดไปแล้วเรื่องของการชิปนะการชิปก็มีบัฟขึ้นมาให้มันยิงเราแม่นขึ้นนะครับแล้วก็ท่าโพสต่างๆก็มีปรับขึ้นแล้วก็มีคนเหมือนกับในคอมมูนิตี้เขามีขอว่ามันมีแบบท่าโพสที่มันเป็นแรนดอมได้ไหมปกติท่าโพสเราเลือกแบบมันใส่ในนี้ใช่ไหมแล้วก็กดเอาใช่ไหมแต่เหมือนกับว่าเขาจะเพิ่มวิธีการใช้ท่าโพสระหว่างแบบเพื่อนเราเนี้ยใช้ท่าพวกนี้ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็ในอนาคตอาจจะมีท่าแรนดอมนะครับคืออาจจะเซตปุ่มนึงเนี่ยเป็นท่านึงแล้วก็กลายเป็นแรนดอมไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะมีที่เขาพูดกันมานะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการฟิกบั๊กต่างๆแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรีวิววอร์บอลแล้วก็แถมให้ด้วยแพทโน้ตที่เขามีการบัฟขึ้นมาเยอะจะได้เล่นสนุกขึ้น
โอเคครับดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมจนถึงตอนนี้ครับใครก็ตามที่ดูมาถึงตรงนี้ได้ก็ขอบคุณและยังไม่ได้ปักตะไคร้ลุงก็รบกวนนิดนึงครับเป็นกำลังใจให้ลุงกันหน่อยเพื่อที่มีแรงทำช่องต่อไปนะครับฝากกดติดตามลุงสักเล็กน้อยส่วนใครที่กดติดตามไว้แล้วบอกไว้เลยครับเดี๋ยวตอนลุงไลฟ์เนี่ยบันเทิงเหมือนเดิมแน่นอนอย่าลืมไปดูพร้อมๆกันนะฮะบันเทิงแน่นอนครับกดที่ให้กดติดตามไม่ใช่ไลฟ์ลุงมันฮานะครับอันนี้ลุงอย่าถามว่าโฆษณาคนอื่นเขาไปดูเขาฮาจริงๆนะลุงไม่ได้ไปคิดเอาเองนะคนอื่นเขามาไปดูแล้วคอมเมนต์เขามาบอกลุงเนี่ยโอ้โหไลฟ์ลุงนี่ฮาโดยเฉพาะตอนชาเลนจ์นี่ยิ่งฮาหนักเลยนะครับโอเคก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้อังเคิลแก๊กลุงจ่าดิ่งนรกลุงจ่าเฮลเดเวอร์ขอตัวลาไปก่อนต้องรีบไปฟาร์มเหรียญนะเดี๋ยวไม่พอซื้อของไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปไปละบ๊ายบายจ้า